วันนี้มาเที่ยวอะไรกันคะน้ำตกอะไรเอ่ยแม่กาสาใช่ไหมหนิงฟ้ามาด้วยไหมเนี่ยวันนี้หนิงฟ้ามาด้วยป่ะมาน้ำตกอะไรลูกแม่กาสาพวกเราเดินกันไปเดินกันไปไกลไหมไกลไหมเนี่ยไกลไหมเนี่ยน้ำตกเนี่ยไม่ไกลวันนี้อยากมาเที่ยวเหรอลูกฮะหนูอยากมาเที่ยวเหรอค่ะเห็นไหมเป็นยังไงสภาพน้ำตกเป็นไงชี้ให้ดูคุณตากระแพงนี่ค่ะนี่ค่ะน้ำตกอะไรเอ่ยต้องใช้เก็บโอ้ยทำไมน้ำตกเป็นอย่างนี้ว่ายน้ำนี่น้ำตกแม่กาสาเหรอน้ำตกแม่กาสาเอิญเคยมาไหมลองจะตกลงไปมันจะตกไหมน่ะหญิงฟ้ามาดูฮะไม่ว่ายน้ำไม่ได้ว่ายจะไปเดินข้ามกับคุณยายไหมจับมือด้วยประคองคนเก่งๆต้องเดินข้ามไปดีมากเอาไปนี่น้ำตกแม่กาสาตกไปไม่เป็นไรหรอกแค่นี้บรรยากาศของน้ำตกแม่กาสาใสดีเหมือนกันมีเต่าด้วยน้ำตกแม่กาสาโครงการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบ้านแม่กาสาอำเภอแม่สอดตามประกาศเดี๋ยวประวัติน้ำตกแม่กาสาบรรยากาศมีแค่นี้เนาะแสดงความดีใจไหมมาน้ำตกแม่กาสาแล้วดีใจนะอธิบายหน่อยมีความรู้สึกยังไงบ้างครับคุณมาน้ำตกแม่กาสาแล้วรู้สึกสดชื่นอยากลงดีเช่ชนโขดหินเดี๋ยวก็ลงไปที่คนละคนเรียนต่อเมื่อวานปะวางเสียบรองเท้าจากอีกคนนึงเสื้อกระโปรงเปียกแล้วป้าพอแล้วยืนแสดงความยินดีหน่อยน้ำตกยินดียังไงเชิญชวนเตี่ยกับแม่มาเที่ยวดิบอกให้เตี่ยกับแม่มาเที่ยวดิเอาที่พูดได้ไหมกับแม่มาเที่ยวหญิงฟ้าล่ะใครมาเที่ยวบ้างให้ใครมาเที่ยวบ้างไม่เป็นไรนิดหน่อยโอเคไปดูเดี๋ยวจะปิดจ็อบแล้วโอเคนะบ๊ายบายก่อน